ายทำซีรีส์กันจบแล้ว ครับผมอ๋อทางนี้นะครับ ถ่ายซีรีส์กันจบแล้ว สวัสดีครับผมอัพภูมิพัฒน์ สวัสดีครับภูมิภูริพัฒน์ครับ สวัสดีค่ะบัญชรวรเศรษฐ์อารีค่ะพุ่มกับค่ะ ครับผม เราถ่ายซีรีส์กันจบแล้ว เลยจะถามว่ามีซีนไหนบ้างที่ประทับใจที่สุด หรือว่าซีนไหนที่พวกหนูเล่นแล้วรู้สึกว่าอินเองที่สุด ให้เลือกคนละหนึ่งฉาก ใครตอบก่อนใครคุย แล้วแต่ ขอคิดก่อนมันเยอะ คือบอกไว้อย่างหนึ่งว่าเป็นซีรีส์ที่โลเคชั่นเยอะมากเราต้องไล่ในหัวเป็นโลไปว่าตรงไหนบ้าง เราถ่ายนิดเดียวเอง 33 ผมคิดออกแล้ว มาก่อน ผมประทับใจหลายซีน แต่ว่าที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกว่าอินเองที่สุดคือมากกว่า1ซีนได้ไหมครับ ได้ เอามา 52 ซีนมา เดี๋ยวโอ้โหพี่เยอะไปซีนที่เดินเข้าไปหลังจากที่พี่กิตเขาบอกเลิกใช่ไหม อันนั้นอินมากอันนั้น ใช่จำตอนนั้น เดี๋ยวก่อนนะ ที่ไหนนะ บ้าน ที่บ้านคอนโด อ่า แล้ว แต่พอเข้าไปจริงๆโอ้โหรู้สึกว่าแบบว่าทุกๆอย่างของทั้งหมดของเรามันแบบมันจบแล้วอะไรเงี้ยครับแบบว่าเดินเข้าไปแล้วแบบโอ้นี่มันคือห้องอะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งแบบเก็บเสื้อผ้า แล้วก็แบบถอดของถอดอะไรเงี้ยครับอันนั้นอินแบบรู้สึกว่าแบบเปิดประตูเข้าไปแล้วมันแบบมันตีเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วไปต่อที่พอวายุถอดของเสร็จกิจเดินเข้าไปเก็บเพราะเป็นซีนต่อหลังจากนั้นตอนเดินเข้าไปเก็บก็พอเห็นของที่ถอดแล้วก็แบบ มองไม่ได้เลยอ่ะแบบคือสมมติว่าตอนถ่ายอ่ะสมมติว่าจะแอคชั่นใช่ป่ะแบบซาวสปีดทุกอย่างไม่มองเลยไม่มองกำไรข้อมือหรือว่าไม่มองเลยคือตอนแบบแอคชั่นแล้วก็ค่อยแบบที่มันถ่ายคอนโดกิจก็หลังๆแล้วเนอะใช่ไหมแบบช่วงหลังๆแล้วอะ เรื่องราวมาประมาณ ผ่านเรื่องราวมาเยอะมากอะแล้วพอได้เห็นมันแบบมันก็ซึมซับไปกับตัวละครเองด้วยเนาะแต่จริงซีนที่ประทับใจนะมีคือความจริงอะซีนโชว์ทุกซีนอะประทับใจหมดเพราะว่าเรามีโอกาสได้เข้าไปดูด้วยต่อให้จะไม่ได้ดูทุกอันตอนที่ถ่ายอะไร ซีนโชว์ของภูมิใช่ไหมโชว์เต้นของ มันสนุกมากแล้วแบบโคแดนก็คือแบบโหสุดยอดอะสุดยอดจริงๆอะโคตรเมลโคเลยอะแบบโคตรโหดอะ นี่เขาลืมไปแล้วนะว่าเขาทำสิ่งนี้ ไม่จำได้แต่ว่าพูดถึงซีนประทับใจแล้วก็ซีนที่เป็นพวกบล็อกกิ้งเยอะๆก็คือยกให้เป็นพวกซีนแบบว่าเต้นอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันสวยดีเป็นสวยมากอะไรเงี้ยครับทุกๆคนอะที่แบบทั้งแสงสีเสียง แล้วก็แบบพี่ๆนักแสดงร่วมอะเขาแบบบิ้วแบบเยอะมาก สภาพแวดล้อมแล้วก็แบบแก๊งมูนิตก็อันนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าสภาพแวดล้อมที่เขาเชียร์อัพอะเพราะถ้าเกิดเดินเข้าไปแล้วถ้าเกิดเราเต้นแล้วมันไม่มีเสียงอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยแบบไอ้นี่ครับของพี่ครับอันไหนที่ประทับใจบ้าง เขาเพิ่งบอกไปปะ มีแค่อันเดียวกันเลยเหรอ เมื่อกี้ไงที่เพิ่งบอกว่าโชว์ไง อ๋อ ไม่แบบว่าซีนที่เป็นของพี่เองไงซีนบู๊อะ ซินบูอะก็ซินบูกันแหละมันซ้อมมาเยอะอะมันซ้อมมาเยอะมากไม่มีซีนที่เล่นกับพี่ พี่แทน ไม่ใช่พี่ก้าวมั้ง พี่ก้าว ใช่ไหมพี่ก้าวปะจำไม่ได้ พี่มาร์คใช่ไหม พี่ที่ตัวใหญ่ พี่ตัวใหญ่ๆเลยอะที่ตอนแรกอะซ้อมมาเพราะว่ามันจะแบ่งเป็น3คัทใช่ไหม ครับ แบบโอเคจบจระเข้ฟาดหางเสร็จ1คัทแล้วก็ถ่ายทำอันนี้ทำไมสุดท้ายกลายเป็นแบบถ่ายยาวเลยแล้วกันเพราะถ่ายยาวมันมีความผิดพลาดตรงที่ว่าคือเหมือนล้มหรืออะไรสักอย่างซึ่งตอนนั้นอะมันแบบสติมันแบบเหมือนมันหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วจริงๆอะมันแบบว่าเหมือนแบบสุดท้ายหยิบไม้เหมือนจะหยิบไม้ขึ้นมาฟาดแล้วก็เปลี่ยนคือมันพลาดไปแล้วเหมือนล้มหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ควานหาแบบเหมือนพยายามเล่นต่อให้จบแล้วทุกคนก็แบบมา แต่พอสุดท้ายอ่ะเรารวบคล้ายกันเพราะทุกคนอาจารย์หนูก็บอกว่าแม้กระทั่งพี่ๆที่เขาดูแลเขาบอกว่าอัพไหวอัพได้แน่นอน แล้วสุดท้ายมันก็ออกมาได้จริง ไม่ถามสุขภาพเลย ๆอุตส่าห์จบสวยแล้วมั้งเนี่ย อยากเห็นมากพี่ เพราะว่าเห็นพี่อัพบูเท่มาก แต่อันที่บุ๊กกับเชนอ่ะพี่ส่งคำถามให้ชาวบ้านได้ด้วยนะพี่อัพเปลี่ยนเสื้อตัวเดิมสีขาวกี่ตัวให้ถ่าย เพราะว่าเนี่ยคือเสื้อตัวนี้เลยหมายถึงว่าคือชุดตำรวจใช่ป่ะที่เขาไปบู๊อ่ะ ใช่ต้องขอบคุณทีมเสื้อผ้ามากๆนะครับผม ประเด็นมันคือพี่อัพเป็นคนเหงื่อออกเยอะใช่ป่ะแล้วพอบู๊เสร็จเหงื่อออกอ่ะทำไงดีวะเพื่อที่จะได้บู๊ได้ต่อเปลี่ยนเสื้อฉากเดียวเปลี่ยนไปกี่ตัว เปลี่ยนเยอะมาก 100 กว่าตัวป่ะพี่ เยอะไป เยอะเกินให้ทุกคนทายกันเข้ามานะฮะ อัพจำได้เปล่า ทำไม่ได้แล้วแต่ก็ตัว 7 ตัว 7 ตัวเลยเหรอ ใช่ หนึ่ง แล้วเราอะ ครับ ซีนไหนที่อินเป็นพิเศษที่นอกจากอันที่บ้านพี่อัพ แบบว่าซีนอีกซีนที่รู้สึกอินมากก็คือตอนที่บอกเลิกอะไอซีนบอกเลิกอะครับ ที่ ที่ ส ส ว วน นอะเพราะว่า
ตอนเช้ามันเป็นซีนที่เราแบบเหมือนว่านั่งปอบกันอยู่ ตอนที่วายุ รับ เจอก ลั เรื่ บ อง ไปบ้านครั้งแรก ใช่ที่มีแบบว่าอุ้มน้องไลก้าน้องสิงโต เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นซีนที่เราเพิ่งถ่ายกันไปแล้วกลางคืนมันเป็นซีนที่เขาบอกเลิกเราตรงนั้นอะไรเงี้ยมันแบบว่าตอนที่เข้าไปอ่ะมันรู้สึกตั้งแต่แบบว่าเดินเข้าซีนแล้วโอ้โหมันวงมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กล้ามองหน้าพี่อัพเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามองแล้วมันแบบว่ามันเศร้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็นั่นแหละครับพอเล่นแล้วโอ้โหมันแบบเศร้ามาก เจ้าพ่อดราม่าเหรอ ไม่เลยครับเศร้ามากตอนนั้นอะ จริง เนาะมันแบบ บรรยากาศทุกอย่าง มันกลางคืนแล้วมันแบบมานั่งตัวเดียวแล้วแบบไฟแสงอะไรเงี้ยครับ การแสดงในซีรีส์เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมายังไง เราก็รู้สึกท้าทายกว่าเดิมยังไงบ้าง แล้วถ้าอย่างแรกเลยคงเป็นสกิลที่เราไม่เคยคิดจะใช้มันหรือไม่เคยคิดจะเรียนรู้มันในชีวิตเนาะ ของหนูคือ แอคชั่นแหละคือแบบยูยิสูคือแบบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไปลองมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบลองมาแล้วแบบเฮ้ยเอาจริงๆก็ชอบนะครับคือรอร่างกายหายปกติแล้วกลับไปเรียนต่อเพราะว่าซื้อคอร์สไว้ ไม่ครบ ซื้อคอร์สไว้ก็เอาจริงๆชอบคิดว่ามันเป็นสกิลที่ใช้ได้จริงมากๆเป็นเขาเรียกว่าเป็น martial art ที่แบบมันดูใช้ได้จริงแบบเลยอ่ะ มันต้องมีฉากที่หนูสองคนน่ะต้องสอนกัน แล้วตอนแรกเป็นคาราเต้หรือยูโดอะไรไม่รู้ทุกอย่างแล้วพี่รู้สึกว่าแบบ เบื่อว่ะมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปคิดพี่ไปดูมาแล้วพี่ก็เลยบอกเขาว่าอยากได้ยูยิสูแล้วก็เลยไปคุยกับพี่วีว่าพี่วีทำให้สองคนเนี้ยมันสอนกันแต่ว่าเหมือนบู๊กันแต่เขาเรียกว่าเหมือนมีโมเมนต์กันแต่มันคือมันยังไม่รักกันทำได้ไหมสิ่งที่พี่วีตอบได้คำเดียวก็คือว่าก็ต้องได้แหละครับ ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับ มีเอาไว้ทุกอย่างครับผม แต่สุดท้ายพอมันออกมาพี่ว่าสวยพี่ว่าดี เป็นอีกซีนหนึ่งที่เทพก็คือจำไม่ลืมเหมือนกัน เพราะว่าท่าผมจำได้เลยไอ้ท่าแหวกขาแหวกที่มันขัดขามันรู้สึกมันเป็นแบบว่าไม่รู้ว่าแบบว่ามันลงตรงนี้ได้ยังไงแบบเอาศิลปะมาแล้วมาเป็นแบบซีนเป็นทั้งแอคชั่นด้วยเป็นทั้งแบบมีแบบเลิฟซีนเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอ้มันแบบมันเก๋มาก สนุกดี ใช่ สนุกดี แล้วของพี่ภูมิล่ะลูก ของภูมิเลยฮะแต่สกิลที่ไม่คิดว่าจะต้องไปทำคือเต้นครับใช่พี่เป๊ยบโอ้โหเต้นอ่ะมันแบบว่า พี่ก็ลุ้นกับหนูมากเหมือนกัน ใช่ครับมันไม่คิดว่าแบบจะต้องมาเต้นไงครับแล้วก็แบบว่าผมก็เต้นไม่ค่อยเป็นอ่ะไม่เป็นเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับใช่ แต่ตั้งแต่ไปเรียนมาก็เห็นอยู่ในกองก็ เวฟ ซ้อมไงซ้อมช่วงนั้นติด ไม่หมดแล้วหมดเต้นไปหมดแล้วหมด อ๋อช่วงหลังมันยังเป็นแบบว่าขอบคุณครูด้วยขอบคุณครูด้วยครับขอบคุณครู เด็กแก๊งทั้งหลาย ใช่ครับ ระหว่างกริกกับวายุคิดว่าใครชอบใครก่อน ตอบในฐานะวายุและกริก ก็ต้องเป็นวายุปะวายุดิหรือว่ามันผมว่าแบบมันปิ๊งทั้งคู่ปะ ความจริงอาจจะชอบวายุตอนที่ขึ้นรถอะ มันหมายถึงอัพรู้สึกว่ากริกเริ่มชอบ ใช่ ตอนขึ้นรถ วายุขึ้นรถ ผมว่าผมชอบตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าที่มันโดนตีแล้วมันก็แบบอุ๊ยนี่มันแบบเทวดาอะไรอย่างเงี้ยขนาดเป็นแบบว่าภาพขนาดไม่มีสตินะมันยังแบบเทวดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอก็แบบเขา มีทรงไง มีทรงมันดึงโอ้ทั้งเรื่องโอ้โหตึงแรกๆแบบครับครับครับขอบคุณเลยครับนี่เป็นทรงตึงเลย สรุปแปลว่าใครชอบก่อน วายุชอบก่อน ถ้าได้สลับบทกันอัพคิดว่าตัวเองจะเป็นบาร์โฮสสายไหนเขามีช้อยให้แบบเผื่อนั่นนะสายอ้อนสายเท่หรือตัวท็อปกับอีกการหนึ่งแล้วภูมิจะเป็นตำรวจแบบไหน คงว่ามูจะเป็นตำรวจแบบ ติดแอคไหม ไม่แอค ไม่ เป็น น่าเหลือ เป็นตำรวจทรงอ่อนโยนเป็นตำรวจทรงอ่อนโยน เป็นวายุอ้อน เป็นสายอ่อนนี่เขาทำซะอุ๊ยเขาเป็นดิสคิดไง บิ๊กคิด เริ่มเครียดโคตรจะเครียดนิดนึงก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช่ปะแล้วเห็นหน้าตัวเองอะมันไม่เหมือนกระต่ายเลยตอนนั้นอะมันเหมือนรูปแมวน้ำที่เป็นมีมแบบอย่างเงี้ย มันมีอะไรเยอะมากจริงๆนะ จริงมันมีอะไรเยอะมากๆผมคิดว่ารสชาติหรือว่าภาพต่างๆในเรื่องนี้มันแบบคิดไม่ถึงอะคิดไม่ถูกนะ จากการทำงานร่วมกันมานานตั้งแต่ My Stand In ถึงรักแห่งสีลมอยากจะฝากอะไรถึงกันและกันบ้าง
ขอบคุณมากเว้ยน้องรัก ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากจริง ขอบคุณเช่นกันนะครับผมดีใจมากที่แบบได้ทำงานกับพี่อาร์ตอีก เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเราทำงานด้วยกันมาแบบนานแล้วมันก็แบบซิงก์กันในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ แล้วยิ่งแบบเรื่องนี้ด้วยเรื่องนี้แบบ มันมีหลายๆอย่างมากเลยนะ เหมือนเราผ่านอะไรกันมาเยอะอะเหมือนแบบเดี๋ยวนี้แบบไม่ต้องพูดก็รู้แล้วอะมีพยักหน้าพี่ได้ไหมครับอ่ะนะอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากฝากอะไรถึงตัวละครตัวเองบ้างครับ ฝากถึงวายุฝากถึงกฤษ เลิกเอิดก่อนกิดอะ แรกๆมีทรง ส่งมาเอิด เอิดมาก มากอวดเมียมาก โอ้ยอวดมากโอ้ยสุดๆพี่ไงวายุมันด้วยนะมันทั้งสองคนมันดูเหมือนแบบมันอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้พี่เอาป้ายเอาอะไรมาเอาดอกไม้โอ้โหพี่คิดขอร้องเถอะ เอาให้ดอกไม้ตั้ง3 วันแรกที่คบกันนะ เอิดอะ ใช่ Happy Anniversary ไอ้ของไอ้วายุก็ไอ้ดอกทานตะวันนั่นน่ะเดินถือโอ้โห จริงก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะฝากเพราะรู้สึกว่ามันก็ทุกอย่างมันก็ลงเอยด้วยดีแล้ว ก็ขอให้ได้ขึ้นพันโทเร็วๆนะครับ คือวายุก็คงแบบมีความสุขในแบบที่วายุอยากมีแล้ว เพราะว่าวายุขาดหลายอย่างเนาะทั้งเรื่องครอบครัวคนรักไหนจะสภาพแวดล้อมการเป็นอยู่การแบบความฝันอีกตอนนี้วายุก็ได้แบบได้เรียนในสิ่งที่วายุอยากเรียนได้มีคนรักจริงๆ ได้กลับมาเป็นครอบครัวที่ถึงแม้มันจะไม่ได้ครบขนาดนั้นแต่ว่ามันก็อบอุ่นในแบบที่เป็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องคนรักที่วายุขาดรู้สึกว่ามันขาดมาตลอดเพราะวายุเป็นคนที่เซนซิทีฟมากเท่าที่รู้สึกนะครับแบบว่าหลายๆอย่างมันต้องการเหมือนที่พี่เป๊บอกว่ามันต้องการคนมันต้องการการยอมรับมันต้องการหลายๆอย่างนะครับสุดท้ายแล้ววายุก็แบบได้รับในสิ่งที่แบบวายุขาดนะครับดีใจกับเขาด้วย ใครก็ต้องขอฝากรักแห่งสีลมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูอาจจะเจอคลิปนี้ก่อน เราไปดูย้อนหลังได้ทั้ง12 EP เลยนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ